โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดอย่างสมศักดิ์ศรีนี่คือก้าวใหม่ในโลกยุคใหม่ยุคศตวรรษที่ 21 ที่ต้องพร้อมด้วยทักษะแห่งอนาคตทั้งความรู้ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยี และทักษะในการเอาชีวิตรอดและนี่คือที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าของจริงมันเป็นยังไงกับ The Survivors รุ่นนี้ต้องรอดตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากับเธอนะคะพี่หมอแปมนะคะพี่เจนนี่แล้วก็พี่กอล์ฟนะคะแล้วก็น้องๆเด็กรุ่นใหม่ของ GMTV นะคะมากับแคมเปญดีๆที่ทางมูลนิธิ SCG เขาต้องการส่งเสริมให้ทุกคนอยู่ให้รอดในโลกปัจจุบันนี้ที่ทุกอย่างมันเนี่ยเรียกว่าท้าทายไปหมดเลยคือจริงๆอย่างรุ่นเรานี่นะคะกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายนะจริงหรอกว่าจะโตมาคนอื่นใช้คำว่าโตของพี่กอล์ฟใช้คำว่าวิวัฒนาการกว่ามันจะมาขนาดนี้มันก็ไม่ง่ายนะแต่เด็กสมัยนี้นอกจากจะต้องอยู่ให้รอดเนี่ยไม่พอต้องอยู่ได้ด้วยทั้ง hard skill และ soft skill นั่นก็คือนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดเพื่อที่จะแบบทำมาหากินเลี้ยงดูชีวิตตัวเองได้หรือที่เรียกว่า learn to earn นะคะซึ่งการที่จะมาพูดให้ฟังมันก็ไม่ใช่ทางของพวกเราเนาะวันนี้เราก็ยังไงมันจริงจังไปเนาะใช่ไหมคะไม่แล้วอย่างพวกเราพูดใครเขาจะไปเชื่อไปถือเราก็เลยต้องลงมือทำให้เห็นกันไปเลยทำจริงทำให้รู้ทำให้เป็นนะคะและถ้าจะให้รอดจริงๆก็คือต้องแบทเทิลกับพวกเราพวกเราคือชายชะกันเพราะว่าพวกเราคืออะไรที่กอล์ฟที่เจนนี่พวกเรานะคะคือมาสเตอร์คลาสค่ะตลอด 5 EP ต่อจากนี้นะคะจะได้ดูคอนเทนต์หลากหลายอย่างแน่นอนนะคะและจะได้กลับมามองตัวเองด้วยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มไหนนะคะจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหรือกลุ่มเสี่ยงต่ำไม่ได้หรอให้มาทบทวนตัวเองว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนจริงๆเราแบ่งเป็นดังนี้1 leader นั่นก็คือครับผมเตตะวันครับก็ข้ามบอร์ดในวงการมายาวนานมากมึงจะคว้ำอย่างเดียวค่ะวันนี้ไม่มีวอล์กไม่ได้จะใช้ประสบการณ์ที่มีที่ยาวนานมาแชร์ให้น้องๆสักนิดนึงก็ได้คือวันนี้เท่าที่รู้สึกว่าลีดเดอร์เนี่ยจะมีแบบว่าไม่เหมือนกันเลยคือพี่เต้เป็นสายสมองผมไม่มีสมองมีแต่พลังแล้ววันนี้อาจจะต้องใช้เรี่ยวแรงในการควบคุมนิดนึงครับผมนั่นคือลีดเดอร์ของเราเป็นเพื่อนจากพี่เต้Challenger จะเป็นชื่อกลางที่เรียกว่าพอมีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคือป้อนกับผู้วีวันนี้มาพร้อมเตรียมอะไรมาในวันนี้บ้างคือบอกเลยว่าคราวนี้เราไม่ได้มาเฉยๆเรามาพร้อมความสามารถคือผมก็เคยผ่านรายการมาแล้วบ้างแต่ก็แพ้ทุกครั้งเลยแต่ว่าถึงแม้จะแพ้แล้วไม่เป็นไรครับเราสิ่งที่เคยผิดพลาดมาปรับปรุงเดินกันวันนี้เรามาชนะใช่ไหมมาแพ้เหมือนเดิมไม่ใช่ฟังน้องพูดแล้วไม่ควรเป็นลีดเดอร์สำหรับรุกกี้ของเรานี่เจมินายกับน้องโฟนนะคะวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างคะเราก็มีความเฟรชนะครับแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงสุดครับไม่กลัวอุปสรรคเลยเป็นพวกเต็มไปด้วยพลังพลังไฟแรงแต่เรามีแค่นี้หมดแล้วเนาะไปเถอะเราต่อเซ็นต่อเลยครับเดี๋ยวก็ไม่รอและสุดท้ายซัพพอร์ตเตอร์ของเรานะคะนีโอมาเพื่อทำประโยชน์พวกผลอะไรคะนีโอครับคนแบบนี้เหรอจะช่วยเด็กคนอื่นนะคือถ้านีโอได้ไปซับใครนะได้ซับน้ำตาแน่นอนเฮ้ยดูถูกเกินไปว่าผมมาจอยมาสร้างสรรค์สีเดี๋ยวเป็นไรสิน้องๆเมื่อกี้พี่กอล์ฟก็ได้พูดถึงเรื่องของทักษะที่ต้องใช้ในศตวรรษที่ 21 นี้คือคิดว่า 21st century skill เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรตะวันดีกว่าผมก็คือสกิลในการที่จะเอาตัวรอดในยุคที่เทคโนโลยีกำลังจะครองเมืองหลายงานตอนนี้คือเราสามารถใช้ AI ทำแทนคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เติบโตรุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะต้องมีสกิลบางอย่างที่ AI ไม่สามารถทำได้เช่นอะไรบ้างเช่นการเข้าสังคมความคิดสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นอะไรมีหลายบ้างที่ก็แบบถูบ้านได้ล้างจานได้เดี๋ยวนี้ AI ก็ทำเราก็ทำได้หมดแล้วไง
ที่เมื่อกี้พี่กอล์ฟก็พูดว่า learn to earn เนี่ยน้องๆคิดว่ามันมีความสำคัญยังไง การทำอะไรเป็นเพียงแค่อย่างเดียวมันอาจจะไม่สามารถทำให้เรารอดได้อะครับเพราะว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นมากด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแบบฝึกสกิลด้านอื่นๆไปบ้างด้านดนตรีด้านเต้นด้านร้องอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในการเรียนในหนังสืออย่างเดียว มันก็อาจจะช่วยทำให้เราเอาตัวรอดได้ในวันที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือต่อยอดไปเป็นรายได้เอาวันนี้น้องๆ 3 กลุ่ม leader challenger rookie แล้วก็ supporter เนี่ยต้องมาแข่งขันเกมกับพวกเรา 3 คน คิดว่าจุดแข่งของพวกเราคืออะไรบ้าง เรามีความเร็วครับ เราไม่ปวดหลังนะครับ เราไม่ปวดหลังเราไม่ปวดหลัง คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะใช้พลังงานกันเป็นจุดแข็งของเรา ส่วนภูวินก็น่าจะเป็นแบบการใช้สมองอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามีเกมแบบที่ต้องใช้สมองคิดว่าไงกันบ้างผู้หญิงครับไหวไหมครับ ก็ถามอย่างนี้ดีกว่า อย่าถามพวกผมเพราะผมเป็น challenger พวกผมมาขอความรู้จากยายเนี่ยแหละไหวหรือเปล่า สมองฉันน่ะดี ถ้าไม่ถูกแอลกอฮอล์ทำลายเลย เราจะแบ่งทีมกัน พวกเรามาสเตอร์คลาส3 คน3 เธอจะอยู่ทีมเดียวกัน ส่วนน้องๆ แบ่งกันเองเลย ทีมหนึ่งมี 3 คน อีกทีมมี 4 คน แบ่งตามสะดวกเลยค่ะ ในขณะที่เขากำลังแย่งกันอย่างเมามันไม่มีใครหันมาสบตากูเลยคุณหันหลังไม่เลือกดีกว่ายายผมจะอยู่กับยายเองกอดยายเอง ได้ขอร้องอย่าดีกว่าคนนึงอ่ะเมาอย่าคุมอยู่ คนที่เมาหมาก เมามาครัวก็เมาก็เลยอยู่ อะไรพี่นิวมาไปแล้ว สรุปทีมอีกทีนะคะ ทีมมาสเตอร์คลาสนะคะพี่เจนนี่พี่กอล์ฟพี่ของแบบนะคะจะมีโอมาช่วยด้วยนะคะทีมของตะวันนะคะจะประกอบไปด้วยทูวินแล้วก็น้องโฟนนะคะคลิปจะมีพี่บอลแล้วก็เจมินายโอเค ทักษะแรกที่จะต้องเจอเลยนะคะ คือทักษะพื้นฐานเลยนั่นก็คือ foundational literacy นะคะ นั่นก็คือทักษะของการอ่านคิดและวิเคราะห์ เพื่อจะเอาความรู้นี้ไปตอบคำถามความรู้ต่างๆ ได้นะคะ ใช่ค่ะเพราะอะไรครั้งเนี้ยเราก็อาจจะเจอคนที่ถามเข้าใจผิดถามไม่ตรงคำตอบตอบไม่ตรงคำถามอะไรเงี้ยมันมีเกิดขึ้นจริงนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ทักษะในเรื่องของการอ่านคิดวิเคราะห์เนี่ยมาเล่นเกมนี้กันนะคะกับเกมแรกของเราคำถามปริศนาของเราคือนะโมตัสสะภะคะวะโตกติกาคือเราจะมีคำตอบนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ อยู่บนบกนะคะ ซึ่งจะอยู่ในบอร์ดข้างหลังนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องใช้เชือกผูกกับตัวนะคะ เพื่อชะโงกลงไปดูคำถามที่อยู่ในน้ำนะคะ เมื่อเห็นคำถามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำคำถามเนี่ยมาปรึกษากับทีมนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบว่าคำถามนี้มีคำตอบว่าอะไรนะคะ จากนั้นเมื่อได้คำตอบแล้วก็ไปกดกระดิ่งนะคะ ทีมไหนตอบได้เร็วที่สุดได้รับคะแนนไปเลยหันไปมองชุดคำตอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเห็นยังเห็นยังเห็นยังไปต่อแล้วข้อมูลนะคะสีเหลืองตอบว่าข้อมูลเป็นคำตอบที่ผิดนะคะรอบรู้สีแดงตอบว่ารวบรวมเป็นคำตอบที่รอบรู้ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะ มีอยู่4คำตอบนะคะ มีอยู่3ทีมนะคะ เลือกตอบข้อที่ผิดไปทั้ง3ข้อเลยนะคะ เก่งมากที่ว่าที่ผมเหมือนมีอันนึงไม่เข้าคู่คือรวดเร็วดูไหมครับ แล้วตัดทิ้งก่อนเลยรวดเร็วอ่ะชุดคำตอบอยู่บนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ หันไปมองกันเลยค่ะนี่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจมินายครับ คิดว่าคำถามมันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรคะเจ้ามโน วันนี้วันอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ขอสัญญาณค่ะไปถ้าวันนี้คือวันศุกร์พรุ่งนี้ของวันคือวันอะไร พรุ่งนี้ของเมื่อวานคือวันอะไรวะ สีส้มเสา เสาร์วันเสาร์
วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้ของเมื่อวานคือวันพฤหัสพรุ่งนี้คือวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้ วันนี้เนี่ยเขาบอกวันนี้วันศุกร์เหรอ ถูกแล้ว อ้าวคนอื่นพูดกันนะวันจันทร์เอาเหรอ โอเคนะข้อนี้นะคะสี่เหลี่ยมได้ไป1 คะแนนค่ะทุกทีมหันไปดูบอร์ดนะคะ หันหลังนะคะถ้าพร้อมแล้วคุณกดดึงมาเลยถ่ายออกมาเลยกดเลยโอ้โหแสดงก่อนแสดงก่อน ดิฉันไม่พออีกวันแต่นาฬิกามันตี1 นาที ก็คือเนี่ยปึ้งไป1อย่างเงี้ยตอบว่า 60 วิค่ะ 60 วิค่ะเป็นคำตอบที่เราเอาอีกรอบผมตอบว่า20 วินาทีครับ20 วินาทีเป็นคำตอบที่สีเหลืองค่ะต่อไปสีแดง น่าจะ30 วิเพราะแป๊บของ1 นาทีนะ ทำไม90 เพราะว่าเธอไม่ได้บอกด้วยว่าแป๊บหนึ่งของผู้ชายผู้หญิงหรือกระเทย อาการเป็นของกระเทย ใช่3 ชั่วโมงลงกันให้ได้นะไปกินข้าวไปกินข้าวแป๊บนึงมีลูก1 0 1 และ 2 นะคะ พร้อมกันไหมคะสีแดงตอบแล้วนะคะตอนนี้มาเหรอตอบไปก่อนรวดเร็วถ้าพร้อมแล้วสัญญาณป้าสีเหลืองตอบค่ะ0 ครับ 0 เป็นคำตอบที่ผิดค่ะสีส้มตอบค่ะแฟนจะมีสีส้มยังไม่รู้คำตอบแล้วแต่ให้ขอกดไว้ก่อน หลายตัวมากใช่ปะมันมี10 ตัว สีแดงอย่าพึ่งเรามีเวลาตอบได้อีกบ้าง2ครับ2ค่ะ ในทางวิศวะมันน่าจะตอบ0ใช่ไหมภูวิน ใช่ แสดงว่ามึงมั่วใช่ไหมเกมนี้มีทริคยังไงต้องทักกายก็คือกระโดดลงไปดูใกล้ๆค่ะเกมนี้แค่นั้นก็เลยจะทำให้คุณรู้คำตอบ คิด เราเปลี่ยนแล้ว คิดแล้ววิเคราะห์ไม่ได้ให้เดา ไม่ได้ให้รู้จักช่วย โง่เลย เราเมื่อกี้ไปใกล้โจทย์ที่สุดเลยนะก็คือจมลงไปข้างล่างเลยนะ แต่ทำไมตอบไม่ถูกอ่ะไม่มีลูกทีมคุยกันทุกคนแล้วปล่อยเถอะ แต่ไปรีเพลย์ภาพได้แล้วก็ยื่นไปเรื่อยๆใช่ไหมยื่นไปเรื่อยจนพอหน้ามันอ่ะไปแหมกกับน้ำอ่ะแม่งดิ้น แรงหมดแล้วอ่ะทีมดีกับทีมสีแดงได้คะแนนไปค่ะทวดปู่ตาและอาคุณคิดว่าคำถามของข้อนี้ถามว่าอะไรครับทีมสีไม่จะถามทีมสีแดงก่อนในฐานะที่คะแนนเยอะสุดคะแนนเยอะสุดคำถามนี้ ดิฉันคิดว่า ลงทุนแล้ว ดิฉันเดาว่าเกี่ยวข้องกับให้เราลำดับญาติว่าหัวของญาติที่ไปแต่งงานกับ เราจะเรียกว่าอะไร ทีมสีส้มค้าเมื่อกี้อยากจะตอบ ปู่ของญาติของลูกของอาของคนนี้แฟนครูใคร พี่ว่ายากไปไม่ถามนั้นหรอก ก็ถามแม่ครับสีเหลือง ถามอะไร อวัยวะใดใช้ในการมองเห็น โอเคคำถามจะใช่อย่างที่เราบอกมาหรือไม่นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว สัญญาณ ไป ที่ของพ่อของน้องแท้ๆของพ่อแท้ๆพี่สาวแท้ๆของพี่เป็นไร
พี่ของพ่อของนะฟังเขาพี่ของพ่อของนะฟังเขาพี่ของพ่อพี่พี่โอ้ยมือเลือดจำเป็นแบบมาดิมาดิใช่ของตา ไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวจะพูดเรามีเวลาวิเคราะห์พี่ ฉันมีพี่สาวก็คือพ่อใช่ไหมพ่อมีน้องก็คืออาเนี่ยมีพ่อก็คือปู่ พี่ยังก็ยัง ปู่ สุดยอดบอกว่าปู่ตั้งแต่แรกถอยหลังยังไงถอยหลังเนี่ยแบบพวกเราอยู่นี้ถอยหลังนะก็เลย อันนี้ไม่ได้เรียกที่ไฟหลังอันนี้เรียกของแบบไฟหลังมันของอันนี้มันคือแบบของและของเนี่ยมันแบบคนที่เป็นเจ้าของมันจะอยู่ข้างหลังเช่นของฉันหัวของฉันเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของมันอยู่ข้างหลังมันไม่ต้องคิดเยอะท่านหลังมา โอเคถือว่าเป็นวิธีการคิดที่ถูกต้องนะคะทำให้สีแดงได้ช่วยไปอีก1 คะแนนนะคะชนะเกมคำถามปริศนาไปเลยรอดไม่ได้คะแนนเลยเว้ยทำดีมากเว้ยเกมแรกจบลงพร้อมกับชัยชนะของทีมสีแดงนะคะงั้นเรามาถามสีส้มกันดีกว่านะครับว่ารู้สึกอับอายในตัวเองมาก คือจริงๆแล้วผมรู้เลยว่าปัญหาคือต้องวางแผนดีๆให้คนที่ลงมาอ่านข้อความอ่ะเพราะผมลนไงพอผมลงไปอ่านผมอ่านไม่รู้เรื่องแล้วพอขึ้นมาเหมือนผมเอาเมสเสจอะไรมาให้น้องไม่ได้เลย ได้เห็นการทำงานของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเน้นการทำงานที่เน้นความรวดเร็วแล้วก็กล้าเสี่ยงมากกว่าแบบภูวินหรือก็แบบมั่วไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะ จริงๆคำถามวันนี้ไม่ใช่คำถามที่ยากเลยสักข้อนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นแบบสามารถเป็นบทเรียนหรือว่าให้เราได้รู้ก็คือว่าโจทย์เมื่ออ่านแล้วเข้าใจว่าโจทย์มันถามอะไรเขาต้องการอะไรจากโจทย์หลังจากนั้นการคิดคำกับการวิเคราะห์ในเรื่องของคำตอบมันก็จะง่ายเลยถามว่าเดาได้ไหมเอาเรียนมาเดานั้นก็ได้แต่โอกาสมันก็จะแบบ25 ต่อเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเทคไทม์นิดหนึ่งอ่านโจทย์ให้เข้าใจไปวิเคราะห์มันก็เสียเวลาขึ้นอีกนิดแต่ว่าคำตอบมันถูกต้องทักษะพื้นฐานที่1นะคะที่เราเห็นก็คือการอ่านคิดวิเคราะห์นะคะเพื่อจะได้คำตอบออกมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทักษะที่ 2 กันดีกว่าค่ะเราเกมที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาอยู่ที่เกมที่ 2 กันนะคะซึ่งในเกมที่ 2 นี้นะคะเราจะต้องใช้ competency นั่นก็คือทักษะการจัดการปัญหาว่าจะสื่อสารกับทีมอย่างไรจะสามารถวิเคราะห์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะเอาไปแก้ปัญหาได้อย่างไรกันบ้าง อาจจะถูกต้องเพราะว่าในเรื่องของการสื่อสารมันเป็นเรื่องจำเป็นความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ในหัว มันจะต้องอาศัยทักษะการสื่อสารในการ execute สิ่งที่อยู่ในหัวของเราออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างให้ได้ซึ่งโดยปกติเรามันจะไม่ได้ทำคนเดียวอยู่แล้วมันจะต้องมีการทำกับคนนู้นคนนี้ในการแบ่งหน้าที่นี่ก็จะเป็น1 เกมที่เราจะให้ได้ฝึกฝนเรื่องนี้กันนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ character qualities นะคะนั่นก็คือการจัดการตัวเอง คือการทำให้ตัวเองเนี่ยทันกับสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกวันนี้คือพัฒนาตัวเองในทักษะด้านต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงการปรับตัวการเข้าถึงเป้าหมาย และก็รวมถึงความเป็นผู้นำด้วย งั้นเราไปเล่นเกมนี้เลยกับเกมที่มีชื่อว่าล่มหรือราบ กติกาของเกมนี้นะคะทุกทีมนะคะจะต้องทำกระดาษลังนะคะให้กลายเป็นพาหนะนะคะที่จะนำลูกทีมนะคะ1 คนนะคะไปส่งอีกฝั่งหนึ่งให้สำเร็จนะคะโดยทั้ง3 ทีมจะมีเวลา30 นาทีในการทำพาหนะขึ้นมานะคะลูกทีมที่อยู่บนพาหนะนะคะจะต้องรับลูกบอลโยคะให้ได้นะคะผลของการชนะนะคะจะเกิดจาก2 อย่างคือ1ทีมที่สามารถนำพาหนะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้เร็วที่สุดนะคะหรือว่าทีมที่พาหนะล่มช้าที่สุดนั่นเองค่ะงั้นถ้า3 ทีมพร้อมแล้วนะคะเรามีเวลา30 นาทีในการทำพาหนะนะคะพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มทำค่ะอะไรอ่ะเราห้ามทำเป็นแพรเว้ยแพรไม่ได้ พี่ว่าต้องแรปฐานก่อนงั้นแรปฐาน เราทำฐาน อันนี้คือเขาให้นั่งกี่คนพี่ นั่งคนเดียวนะ นั่งคนเดียวใช่ปะ
ว่าโฟมเนี่ยมันลอยอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เนี่ยเอาโฟมไว้4ทิศของเอ แต่เราเลือกที่จะให้มันเลยออกมา เพราะการบาลานซ์เวลาเองล้ม แล้วตรงกลางเวลาแบบมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันจะจม แล้วอันนี้ตรงกลางน่าจะหนักสุด ก็เลยให้เป็นทางขวางไว้ แล้วนี่ก็ฟัง แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องใส่อันนี้เพิ่ม เพราะยังไงมันไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะพอ ใช่ เนี่ยไม่เห็นแบบที่มันจะเป็นเรือเลยว่ะสมมุตินะไอ้อย่างเงี้ยไปเลยอ่ะมันจะพี่จะเวิร์กปะถ้าเป็นอันเดียวก็ทำเป็นแบบเป็นบอร์ดนะครับพี่วันนี้ก็จะแน่นเลยนะอันนี้ก็จะแน่นเลย ก็จะต้องอย่างนี้จะต้องนั่งอย่างนี้แล้วก็พายอย่างนี้ ใช่ ทางซีนทำเรือทำฐานเรือครับ ใช่ ซึ่งฐานเรือต้องแข็งแรงนิดนึง คือว่าไม่งั้นแล้วถ้าเกิดเรานั่งฐานเรืออย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรเลยอะเราจะจมสมมติถึงแม้ว่าฐานจะแน่นแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเราจะแบบมันจะผลักเป็นแรงช่วยที่ไม่ขับขึ้นเลย แล้วนี่คิดว่านะอันยาวๆอ่ะเราปรับเป็นที่อีกอันหนึ่งแบบนี้เราข้างล่างไว้ นี่ไง ไม่นี่เราก็ยกมาวางตรงนี้เลย เราต้องการที่จะทำหัวเรือให้มันมีความลู่น้ำเวลามันโดนน้ำเนี่ยคิดซะว่าเวลาสี่เหลี่ยมมันโดนน้ำมันจะต้านน้ำเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราทำเป็นสามเหลี่ยมมันน้ำมันก็จะออกมาด้านข้างมันก็จะไปเร็วขึ้น ยังทำฐานอยู่ครับ ฐานยังไม่เสร็จฐานแข็งแรงไว้ก่อนเลยอ่ะแข็งแรงสุดเลยอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนนั่งจะพายยังไง อาจจะมีการเจาะรูตรงนี้เพื่อเอามือคว้าออกมาจริงเนี่ยผมว่ามันพายไม่ได้นะแล้วเราทำไม้พาย โอเค ได้เน้นไม่ให้น้ำเข้าครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเข้าปุ๊บถ้าเกิดตัวกระดาษเนี่ยโดนน้ำเมื่อไหร่มันจะยุ่ยครับ ก็กำลังทำถ่ายอยู่ครับก็ทำเหมือนเป็นแบบแพดเดิลบอร์ดแล้วก็ว่ายน้ำเอา โอเคตัดสวยงาม ไปช่วยพี่คิดเลย อันนี้น่าจะได้นะ ผมว่าซ้อนทับไปอีกอันหนึ่งก่อนนะเราค่อยแรป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางแล้วครับแล้วก็แรปอีกก็ได้ ปัญหาคือรู้สึกว่าตอนนี้อันนี้มันลอยได้แน่ๆแต่ว่าคนจะทรงตัวยากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเพิ่มพื้นที่ผิวการทรงตัวให้มันทรงตัวง่ายขึ้นเอาว่ามีปีกมีฐานอะไรไปให้มันแบบให้มันต้านน้ำมากขึ้นให้ต้านน้ำมากขึ้น อุ้ยแล้วมันจะแปะยังไงอ่ะ อันนี้เอาไอ้อีทันนั้นน่ะล็อกไปก่อนดีครับเอาเทปล็อกไปก่อน แต่ว่าทุกคนต้องช่วยกัน ระหว่างที่เราเขาเรียกว่าอะไรล่องผ่านอันนั้นไปอ่ะเราจะต้องมีอุปสรรคในการรับลูกบอลด้วยซึ่งของเราก็คือยังไงมีช่องโยนลงมันเลย มึงถ้างั้นเดี๋ยวเราวางก่อนนะวางแผนก่อนตอนนี้เราต้องเสียโฟม1 อันก็ทำไม้พายเรามี3 อันใช่ไหม ใช่ดีอีกอย่างหนึงคือเราทำอันเนี้ยเป็นไม้พายได้เว้ยแต่ หรื เรา อว่าเราไม่ต้องมีไม้พายก็ได้ ใช้มือได้หมด เฮ้ยเริ่มขอนี้ขอกันไกลคัตเตอร์หน่อยขอได้ไหมอันนี้นิดนึงตรงนี้ พอคนมันลงไป เทคนิคสุดท้าย อะไรนิดนึงนี่มันหนักกับพระลงไปเป็นหมอมานะกับ นิดนึงอันไหนคือด้านหน้า ตัดเลย เสียยาโนวายาบาตาวิ่งตั้งแต่อินโทรวิ่งตั้งแต่ตีนต้องไม่จบด้วยอ่ะแต่ว่าพอเราลงไปอ่ะมันก็จะบุ๋มลงไปอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าห้ามตกน้ำไม่ได้บอกว่าห้ามเปียก นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะมาของทั้ง3ทีมนะคะ เดี๋ยวเรามาถามแต่ละทีมกันหน่อยดีกว่านะคะว่าแต่ละทีมเขามีคอนเซ็ปต์มีวิธีการทางฐานะอย่างไรบ้างเริ่มที่ทีมชนะก่อนเลยนะคะสีแดงค่ะ ยังครับ สีแดงเลยเหรอ ลูกทีมของเราหนึ่งท่านก็คือน้องเจนนี่แล้วก็เล่นพระเอกเรือที่มีลักษณะคล้ายๆกับโล ปานะที่คุณเคย ใช่ พยายามคิดเองพื้นที่ด้านในเพราะว่าเวลามันอันนี้มันเหมือนจะลงแต่ว่าในความเข้าใจของตนเองพอมนุษย์มันลงไปถึงล่างปุ๊บมันก็จะบุ่มลงไปใช่ไหมมันก็จะจมลงไปมันก็จะเป็นแบบลงไปแล้วก็เอียงแล้วก็กว้างที่เรือมีคอนเซ็ปต์เรือล่มอะไรชูรักเรือล่มยังไงนะ ครับก็เรือของผมจะเน้นความกว้างมันเป็นหลักครับกว้างเป็นหลักแล้วข้างล่างก็จะเสริมด้วยโฟมครับ
ทำให้มันลอย แล้วก็ที่เห็นอันนี้เป็นข้อๆ มึงไม่ได้เน้นกว้างค่ะมึงทำฐานใหญ่ไปใช้เลยกว้าง เวลาจมข้างล่างได้นอนสบาย อันที่เห็นเป็นข้อนี้ก็จะเป็นที่เก็บลูกบอล เป็นสีส้มมันออกมาเป็นเรือแบบนี้ ในฟอนเลนของเราคือโป๊ะเรือครับถึงแม้เราจะเปียกแต่ว่าเราไม่ล่มแน่ๆ คือโป๊ะเรือมันเปียกแต่มันไม่เคย จม งั้นนะคะถึงเวลาที่เราจะไปทดสอบเรือกันเลยนะคะ ว่าเรือของทีมไหนจะชนะไปไปค่ะตอนนี้ทุกทีมพร้อมอยู่ที่จุดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทำตรงนี้แต่ละทีมประจำที่ของตัวเองได้เลยค่ะลงน้ำไปช่วยจับได้ ถามแต่ละทีมหน่อยดีกว่าอย่างสีส้มมีวิธีคิดยังไงคะเราถึงได้เสียง ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับคือมันก็เป็นฟิลเหมือนเราล่องแพอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีแค่เรื่องกระดานแค่นั้น พูดชนะ ที่สีเหลืองสี จริงๆแล้ว ผู้ชนะสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองมัน ถูกต้องคือถูกต้องแล้ว สีเหลืองถูกต้องแล้ว จริง ๆ แล้วคอนเซปต์เราคล้ายๆของทีมสีส้ม แหมพอเห็นเรือกูล่มปุ๊บมึงไปขายสีส้มขึ้นมาเราไม่แก้เชียร์อยู่แล้วได้ใช่ได้ เราเป็นฟิลเน้นเหมือนความแอดวานซ์คือเป็นจรวดคือปล่อยไปแล้วค่อยๆสลายไปทีละชิ้น ผมว่าของทีมสีแดงน่าจะแรปไม่ได้เต็มที่ด้วยแหละ ไม่ใช่ไม่เต็มที่ค่ะพูดนะคุณนั่งโคตรแทบเลยมึงมาด่าฟังไม่ได้มึงด่าฟังฐานเป็นไงทีมเวิร์คของทีมเราครับโฟส ก็จะช่วยกันระดมความคิดครับ ก็เตก็จะคิดเรื่องอะไรที่เป็นฐานครับก็พี่มูวินก็จะคิดเรื่องเก็บบอลครับส่วนผมก็ช่วยเพิ่มเติม ตั้งสีส้มนะคะ คือจริงๆเราไม่ได้คิดเรื่องดีไซน์ไม่ได้คิดเรื่องแบบลูกบอลไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย เราคิดเรื่องเราจะไม่จมแค่นั้นพอเราไปถึงฝั่ง นะคะถือว่าใน EP แรกเป็นการเดินทางที่เริ่มต้นได้อย่างสวยงามนะคะอาจจะมีความขรุขระแต่ว่าเชื่อว่าน้องๆน่าจะได้ทักษะพื้นฐานนะคะในเรื่องการอ่านการคิดการวิเคราะห์แล้วก็การทำงานเป็นทีมรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมนะคะเป็นนิมิตใหม่ที่ดีในการเริ่มต้นนะคะ คือผมรู้สึกว่าทักษะที่ได้เนี่ยก็คือการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับคือบางทีอย่างเงี้ยเราทำมันอาจจะมีผิดพลาดแล้วแต่เราก็ได้เรียนรู้ที่จะปรับปรุง ผมว่าผมก็ได้เรียนรู้ด้วยเพราะบางครั้งเราคิดของเราแง่เดียวเราคิดว่ามันถูกอย่างเกมแรกอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาฟังวิธีการเล่นของยายก็รับรู้เลยว่าโอ้จริงๆแล้วมันมีเยอะแยะเลยครับแล้วก็เรื่องความสามัคคีต่อให้ต่างเจนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันสามัคคีด้วยกันพูดคุยกันได้ครับ โฟสได้ทักษะอะไรกลับไปบ้าง ผมเป็นทักษะการเข้าสังคมกันแล้วก็ผมเป็นคนขี้อายเป็นคนเขินก็ได้มาละลายพฤติกรรมกับพวกพี่ๆนะครับที่สำคัญก็คือพี่ๆทุกคนน่ารักมาก
ก็ตามนั้นนะครับที่ว่าทักษะเพื่อนๆเราได้พูดกันมาหมดแล้ว ไหนทัวร์แล้วทัวร์ไหน ทักษะแรกที่เราควรมีนะครับก็คือทักษะการเข้าสังคมนะครับแล้วก็การทำงานร่วมกันของแต่ละคน การรับฟังเจเนอเรชันของแต่ละคนเพราะว่าบางทีคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่อาจจะคิดไม่เหมือนกัน มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย ถ้าสมมติเราติดเกาะหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ตายถ้าเราจะทำเรือแบบกูวินอะไรเงี้ยแล้วเราคิดจะทำเรือแบบกูจะบังแดดบังฝนไอ้ค่อนข้างกว้างๆอย่างเงี้ยเราก็เอาเต็มตัวตายก็ได้รู้ไปทางแล้วว่าเรือเนี้ยไม่สมเหตุสมผลในการทำ ค่ะทั้งหมดที่น้องๆพูดไปนะคะก็คือทักษะที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ซึ่งน้องๆรุ่นใหม่ที่ดูอยู่ในวันนี้นะคะ ก็คงได้ปูพื้นฐานทั้งหลายนะคะในการอยู่รอดในศตวรรษที่ 21 นี้นะคะ แต่คลาสของเรายังมีต่อนะคะอีก 4 EP ค่ะบอกเลยว่าจะเข้มข้นสุดๆเพราะว่ามีตัวจริงในวงการนะคะจะมาให้ความรู้ความสนุกแบบนี้นะคะอีกที่อยากเลยนะคะยังไงรอติดตามนะคะ บอกเลยนะคะว่าควรดูแล้วดูอีกดูซ้ำไปซ้ำมานะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์กับตัวเรามากๆจริงๆนะคะทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะซึ่งพี่ๆเองก็ยังต้องใช้ทักษะเหล่านี้ในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตเหมือนกันเนาะทุกเพศทุกวัยเรียนรู้ไว้นะคะรับรองเลิศอร่อย ยังไงขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับมูลนิธิ SCG นะคะที่ให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมเด็กไทยผ่านแคมเปญ Learn to Earn นะคะเรียนรู้เพื่ออยู่รอดแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งหน้าพวกเราทั้ง3คน3เธยนะคะพี่กอล์ฟพี่เจนี่พี่หม่ำนะคะยังไงขอส่งต่อให้ทุกๆคนนะคะไปเตรียมความพร้อมทักษะสู่โลกอนาคตกันกับมาสเตอร์ตัวพ่อด้านไอทีอุบไว้ก่อนแต่บอกว่าไม่ธรรมดาฝากติดตามด้วยนะคะ Facebook Fanpage Learn to Earn นะคะมีข้อมูลความรู้มากมายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดผ่านทาง YouTube Channel ของ GMTV นะคะวันนี้พี่กอล์ฟพี่เจนี่พี่ปอแบมนะคะแล้วก็น้องๆทั้งหมดลาไปแล้วเจอกันครั้งหน้ากับ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สีแดงเรามีชื่อเรือไหมไม่ยาย ของเรายังไม่มีชื่อเรือแต่ว่าตั้งให้สีเหลืองแล้ว ชื่อว่า ไทย เฮ้ยมันใหญ่เหรอ สีเหลืองตั้งชื่อเรือให้สีแดงงั้นผมขอตั้งเป็นสุริยาแล้วกัน ถีบศพ